กลับเลยอะขอมาเป็น5 คนแล้วกันนะคะ팬 여러분들께 감사드리고 이렇게 기회를 주시고 많이 사랑해주시는 팬 여러분 그리고 마시다 관계자 여러분들께 정말 감사하다는 말씀 드리겠습니다. ขอบคุณทุกท่านที่มาในงานวันนี้นะคะแล้วก็โดยเฉพาะแฟนๆของคนทุกคนแล้วก็โดยเฉพาะมาชิตะขอบคุณมากที่ให้โอกาสแบบนี้เกิดขึ้นมาขอบคุณมาก비가 굉장히 많이 왔는데 다시 자리를 지켜주신 팬 여러분께 정말 감사합니다. ขอบคุณทุกคนมากๆเพราะว่าฝนตกหนักมากทุกคนรอเขาขอบคุณมากๆนะคะเอาละค่ะในเมื่อเขาขอบคุณเรานะคะเขาบอกว่าเขามาเพื่อเรานะคะแล้วเรารอเพื่อเขานะคะขอเสียงกรี๊ดดังๆว่า
보답을 해줘야 될지 모르겠는데 맛있다, 정모 촬영 열심히 하는 것으로 보답을 하는 거예요. ไม่รู้ว่าจะตอบแทน